หมดโศกหมดโรคหมดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอันตรายใดๆทั้งสิ้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุมั่นยืนยาวบ่เจ็บบ่จนคือแต่อย่างก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้รวยสาธุสาธุสาธุ